เชื่อหรือไม่ครับว่าเมืองสุดหรูอย่างนครปารีสมีความจริงอีกด้านที่มืดมนและน่ากลัวซ่อนอยู่และสิ่งนั้นครับก็ซ่อนอยู่ใต้ดินเป็นสุสานที่เต็มไปด้วยกระดูกผู้คนกว่า6 ล้านคนจนถูกขนานนามว่าเป็นสุสานใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในโลกและมีอุโมงค์ที่ยาวหลายร้อยกิโลเมตรเรียงรายไปด้วยกองกะโหลกและโครงกระดูกนับไม่ถ้วนเหมือนหายใจได้ไม่ทั่วท้องอ่ะมันมีความแบบอึดอัดนิดนึงแต่ต้องบอกนะครับว่าเรื่องชวนขนลุกของปารีสยังไม่จบแค่นี้เพราะเมืองนี้ยังมีสุสานสุดหรูครับที่ใช้เป็นที่ฝังร่างของเหล่าคนดังระดับโลกซึ่งเบื้องหลังแต่ละหลุมนั้นเต็มไปด้วยเรื่องเล่ามากมายบางหลุมก็มีตำนานลึกลับที่หลายคนยังไม่เคยรู้มาก่อนเขาบอกว่ามีตำนานแล้วว่าคนเนี้ยเขาให้ทุนแบบให้เงินเยอะมากสำหรับคนที่สามารถอยู่ในหลุมศพของเธอได้365 วันเขาจ้างคนมาเฝ้าหลุมศพอะแต่ปรากฏว่าบอกทุกคนที่มาเฝ้าเนี่ยคืออยู่ไม่ได้ครับไม่เป็นบ้าก็หนีไปอะไรก็แล้วแต่และที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นครับคือใจกลางเมืองที่สวยงามแห่งนี้ยังเคยเป็นลานประหารที่พรากชีวิตผู้คนไปนับพันซึ่งเป็นอดีตที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่ามันเคยเกิดขึ้นจริงที่นี่ตรงนี้และทั้งหมดนี้ครับเราจะเดินทางไปสู่สถานที่ลึกลับน่ากลัวและสยองขวัญในกรุงปารีสแห่งประเทศฝรั่งเศสสวัสดีครับทุกคนนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ Go and Go นะครับก็วันนี้เราอยู่ที่ปารีสนะครับประเทศฝรั่งเศสซึ่งเดี๋ยวสถานที่ที่เราจะไปเนี่ยมันต้องบอกว่าวันนี้เราจะไปสุสานนะครับที่จะว่าหลอนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นสุสานสำคัญนะครับที่อยู่ในกรุงปารีสนะครับเดี๋ยวเรานั่งรถไปดูกันและนี่คือผู้ร่วมขุดสุสานในวันนี้นะครับคือตอนแรกตั้งใจจะไปคนเดียวนั่นแหละเพราะว่าจะไปถ่ายไม่คิดนะครับว่าเขาจะอยากไปด้วยผมงอนนะถ้าพี่ไม่ชวนอ่ะเพราะถ้าผมรู้ว่าพี่ไปพวกเนี้ยผมงอนเลยเหรอคุณชอบไปสถานที่ที่มันไม่ใช่ที่เที่ยวปกติอ่ะใช่เหรอโอเคประวัติศาสตร์มากนะผมชอบประวัติศาสตร์มากโอเคได้เลยถึงแล้วนะครับสุสานแปร์ลาแชสนะครับหนึ่งในสุสานที่ใหญ่แล้วก็ชื่อดังที่สุดนะครับในปารีสนะฮะแล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนป้ายที่คอยบอกว่าใช่ชื่อใครถูกฝังอยู่บ้านตั้งแต่ปีไหนและยาวมากไล่ตามอักษรนะเอมีจัดหมวดหมู่นะครับชื่อทั้งหมดแบบยิ่งใหญ่จริงเขาบอกว่าเมื่อก่อนตอนสร้างใหม่ๆมันไม่ค่อยได้รับความนิยมเพราะว่ามันอยู่ชานเมืองมันอยู่ไกลแต่ว่าเขาบอกสุสานมีการทำมาร์เก็ตติ้งโดยการเอาคนมีชื่อเสียงมาเริ่มฝังแล้วก็เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นคนมีชื่อเสียงก็เลยมาถูกฝังอยู่ที่นี่เยอะขึ้นเรื่อยๆว่าเวลาเหมือนซื้อที่หลุมศพแล้วมันได้ราคามันก็คงได้เงินแหละคนเจ้าของสุสานแล้วคือเนี่ยครับรายชื่อนี่คือยาวสุดถึงนู่นเลยนะแบบไกลมากเขาให้แมปมานะครับบอกว่ามีเนี่ยแล้วมันจะมีรายชื่อนะครับว่าหลุมศพของใครอยู่ตรงไหนเขามีเขียนด้วยว่าอย่าแบบคืออะไรจ้างไกด์เหรอคนที่จะแบบมา approach เราในสุสานนะครับอย่าไปสุงสิงด้วยนะฮะเขียนไว้แปลว่ามี something เป็นวิชาชีพอะถ้าพูดถึงสถานที่อย่างสุสานนะครับหลายๆคนก็คงนึกถึงสถานที่ที่ไม่ค่อยมีใครอยากจะไปเที่ยวเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ไม่ใช่กับที่นี่ครับเพราะนี่คือหนึ่งในสุสานที่มีคนมาเยือนมากที่สุดในโลกครับและนี่คือสุสานแปร์ลาแชสนะครับสุสานที่ใหญ่ที่สุดในกรุงปารีสครับที่นี่ตั้งขึ้นนะครับตั้งแต่ปีคศ1804จุดเริ่มต้นของสุสานนี้ครับมาจากช่วงปลายศตวรรษที่18คือตอนนั้นเนี่ยสุสานต่างๆในปารีสเนี่ยเริ่มแออัดเต็มไปด้วยซากศพทางการก็เลยกังวลว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้อาจจะเกิดโรคระบาดขึ้นได้ครับเขาจึงตัดสินใจสร้างสุสานใหม่ครับซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองออกมาเล็กน้อยซึ่งนั่นก็คือสุสานแปร์ราเชสแห่งนี้นั่นเองนะครับแต่ปัญหาคือในช่วงปีแรกๆนะครับสุสานนี้กลับไม่ค่อยได้รับความนิยมเลยฮะเพราะมันอยู่ค่อนข้างไกลจากเมืองครับปีแรกมีหลุมศพเพียงแค่13หลุมเท่านั้นเองนะแต่ผ่านไป3ปีครับก็ยังคงเพิ่มมาแค่62หลุมครับจนกระทั่งผู้ดูแลสุสานก็เกิดไอเดียขึ้นมาครับว่าถ้าอยากให้มีคนมาฝังศพที่นี่เยอะๆก็ต้องย้ายร่างของคนดังคนมีชื่อเสียงมาไว้ที่นี่เพื่อดึงดูดคนครับและหนึ่งในนั้นคือชองเดอลาฟองแตนนะครับนักกวีชื่อดังของฝรั่งเศสและโมลิแยร์นักเขียนบทละครและนักแสดงชื่อดังในศตวรรษที่17และมันก็ได้ผลจริงๆครับหลังจากนั้นไม่นานครับสุสานนี้ก็เริ่มมีคนมาฝังศพมากขึ้นเรื่อยๆจนในปีคศ1830มีหลุมฝังศพมากกว่า 33,000 หลุมเข้าไปแล้วนะและเชื่อกันว่าปัจจุบันนี้มีผู้ที่ถูกฝังอยู่ที่นี่นับล้านคนเลยทีเดียวและในวันนี้ครับเราจะไปสำรวจที่นี่พร้อมกันและบางหลุมก็อาจจะมีเรื่องลี้ลับบางอย่างซ่อนอยู่ได้ครับแปลว่าอันนี้ไม่มีชื่ออยู่แต่ว่าแค่มันไม่มีคนมาดูแล
ก็เลยแบบเหมือนตะไคร่ขึ้นแล้วก็ตัวหนังสืออ่านไม่ค่อยออกแล้ว แต่ก็คงอย่างนั้นนะไม่มีใครมาสนใจอุ้ยดูนี่ใครก็ไม่รู้แต่ว่าเหมือนเตียงอ่ะเนี่ยเขามีดีไซน์นะครับแต่ละโรงไม่เหมือนกันนี่โอ้เขาทำเป็นห้องให้เข้าไปไหว้ได้เลยอ่ะให้เข้าไปดูดิแล้วก็มีหน้าต่างแบบโบสถ์เลยครับคือสามีภรรยาส่วนใหญ่เขาชอบฝังด้วยกันอยู่แล้วเพราะว่ามันจะมีคนหนึ่งอ่ะเสียก่อนแล้วก็อีกคนหนึ่งเสียก็น่าจะเอามาไว้ด้วยกันเหมือนตู้โทรศัพท์แต่ว่ามีประตูเข้านะครับเนี่ยเขาทำเป็นแบบนี้เลยอ่ะต้องบอกว่ามันจะมีหลายหลุมศพนะครับที่เรียกได้ว่ามีความเชื่อแล้วก็มีชื่อเสียงนะครับแล้วคนเนี่ยก็เช่นมาขอพรอะไรเงี้ยมันคือกลายเป็นแบบหนึ่งในสถานที่ที่มันมีความแบบศักดิ์สิทธิ์ในระดับสำคัญเลยของที่นี่ฮะวันนี้พังหมดเลยตามการเวลาแหละไม่มีใครดูแลอ๋อนี่1878ครับพี่ โอ้คือในท่านเนี้ยเป็นเหมือนเมืองหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีถนนนะครับมีป้ายบอกว่าเนี่ยขับได้เร็วเท่าไหร่โอ้ทุกคนใหญ่มากจริงๆนี่ผมแล้วมันเป็นสุสานที่สวยด้วยนะไม่ได้ธรรมดามันเหมือนหมู่บ้านอะมีชื่อซอยมีป้ายบอกว่าแบบคุณอยู่ตรงไหนแล้วอะใหญ่มากสร้างเป็นอย่างนี้เลยอะสุสานแบบมีแกะสลักครบถ้วนสร้างแล้วก็เป็นแบบมีประตูเข้านะครับแต่ต้องมีกุญแจไขนะทำไมอันนี้ถึงโดนขุดเหรอคือโรงไม่อยู่แล้วด้วยนะใช่ไหมมันโหแล้วมีความเป็นแบบเป็นห้องอะเดินเข้ามาได้มีห้องมีทางแยกโหอยู่ไปนานๆก็ขนลุกอุ้ยตกใจเลยมีเก้าอี้ตั้งอยู่เหรอมันมีคนมานั่งคุกเข่าแล้วก็แต่เหมือนแกะสลักไว้นานแล้วมันเริ่มแบบความชัดมันเริ่มหายไปแล้วอะโอเคครับเดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นหลุมของโชแปงใช่หลายคนอาจจะถ้าใครไม่ได้อยู่สายแบบดนตรีอาจจะไม่คุ้นชื่อครับเฟเดริกโชแปงเนี่ยก็คือมันมีเพลงคลาสสิกเหมือนไม่มีลิขสิทธิ์เนาะเปิดให้ฟังได้ครับฟังเนี่ยแหละบรรยากาศตรงนี้โอ้ยตรงนี้เหมือนเป็นสุสานนักดนตรีเหรอใช่ไหมเนี่ยดูสิมีอามันอาร์ติสสักคนหนึ่งแต่ว่าเขาทำหน้าหลุมศพเป็นรูปอันนี้อะไรอะเชลโลวิโอลาวิโอลานะน่าจะวิโอลาก็โชแปงครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นนักดนตรีนักแต่งเพลงเป็นนักเปียโนชาวโปแลนด์นะครับเขาเป็นหนึ่งคนที่แบบดังมากระดับโลกคือคนน่าจะได้ยินชื่ออยู่แล้วเนาะนี่ฮะถึงแล้วครับและหนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงที่ถูกฝังไว้ที่สุสานนี้ครับนี่คือเฟเดริกชอแปงนะครับเขาเป็นหนึ่งในนักแต่งเพลงและนักเปียโนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคโรแมนติกครับเดิมนะครับเขาเกิดที่ประเทศโปแลนด์ครับและฉายแววเป็นอัจฉริยะด้านดนตรีตั้งแต่เด็กเลยนะมีประวัติว่าเขาสามารถแต่งเพลงแรกได้ตั้งแต่อายุ7 ขวบครับจนพออายุครบ20 ปีเขาก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ปารีสและในระหว่างที่มีชีวิตอยู่ครับเขาได้สร้างสรรค์ผลงานเพลงมากมายโดยหนึ่งในผลงานที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือ Northern Opus 9 No. 2 ครับต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เขาเริ่มแต่งตั้งแต่ช่วงที่เขาเพิ่งย้ายมาอยู่ปารีสได้ไม่นานนะครับเชื่อว่าถ้าเปิดขึ้นมาเนี่ยทุกคนจะรู้สึกคุ้นแน่นอนนี่ครับ แต่ในท้ายที่สุดแล้วครับเขาก็ป่วยหนักเป็นวัณโรคและจากไปในวันที่ 7 ตุลาคม ปี 1849 ด้วยวัยเพียง 39 ปีครับโดยร่างของเขาครับได้ถูกนำมาฝังไว้ที่สุสานแห่งนี้มาจนถึงปัจจุบันเราจะเห็นว่าบนหลุมศพของเขาครับมีรูปปั้นของเทพยูเทอร์พีครับถือพิณและร้องไห้ซึ่งแสดงถึงความเศร้าโศกเสียใจต่อการจากไปของศิลปินผู้นี้นั่นเองอันนี้เปิดเพลงนะครับเปิดเพลงของโชแปงใช่ฟังไปด้วยอินว่ะคนนี้ก็เป็นนักดนตรีเพราะว่าข้างหลุมศพเป็นเครื่องดนตรี
อยู่ฝั่งนี้พอดีหนูเห็นหลุมแล้ว อ๋อ น่าสนใจแล้วเห็นชื่อมีหลุมที่18ใช่เหรอใช่เห็นหลุมสวย อ๋อ เป็นผู้ดูแลด้านดนตรี ดนตรีของพระเจ้าหลุยที่18แล้วพระเจ้าชาวที่ผู้ดูแลด้านดนตรีนี่หมายความว่าเล่นดนตรีให้ฟังอย่างนี้ปะหรือว่าสอน 10เขาเขียนแค่ว่าเนี่ยค่ะคอนเซอร์เวโทเดอร์มิว คิ สิ ด ก ว่าเล่นดนตรี น่าจะเป็นแบบที่แบบ ดนตรีแบบใดๆ ไว้เล่นให้แบบ ใช่ กษัตริย์ฟังอะไรเงี้ย แล้วคนนี้ใครมีดอกไม้อยู่ในมือ หน้าตาก็ดูเป็นนักดนตรีแน่นอน เมื่อกี้ฮะสักพักก็มีทัวร์นะฮะก็คือมีคนมาทัวร์จริงๆนะครับ มาดูแบบทัวร์ดูโชว์แปงคือเอาง่ายๆว่าทุกหลุมอะที่มันดูอลังหน่อยถ้าเซิร์ชชื่อจะเจอในประวัติศาสตร์หมด ว่าเป็นใครสักคนแน่ ใช่ ถ้าดูใหญ่ๆหน่อยมหัศจรรย์เหมือนกันนะ ห้องน้ำฟรี ที่นี่มาเที่ยวนี่ไม่เสียเงินสักบาทเลยนะตั้งแต่ เอ เข้า อ มา จริงมันแบบเหมือนมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปในตัวนะฮะแต่เดี๋ยวมันจะมีหลาย ๆ หลุมที่เริ่มมีแบบความเชื่อเรื่องการขอพรเรื่องความน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยก็มีอ๋ออันนี้คือมีชื่อเซิร์ชแล้วใช่ไหมเขาเป็นนักมายากล ใช่ค่ะโรเบิร์ตสัน โรเบิร์ตสัน เอเทียนแกสพาร์ด อ๋อแล้วข้างๆเขามีเป็นแบบแกะสลักตอนอะไรไม่รู้อะแต่เป็นรูปกะโหลกรูปอะไรสักอย่างหนึ่งหมายถึงว่าเป็นมายากลที่แบบเกี่ยวความกลัวความตายเงี้ยเหรอ คนน่ากลัวเขาบอกว่าแบบหลักๆคือทำให้คนตกใจ อื เหมือน ม เหมือนผีแบบ อ๋อเขาก็ข้างๆเขาก็เลยเป็นรูปกะโหลกรูปผีแล้วก็มีคนทำท่าตกใจกลัวกันอยู่ ใช่ไหมอันนี้เป็นรูปไอ้ตรงคบเพลิงโอลิมปิกปะหรือไม่ใช่ ที่มีวันดับใช่ไหม ไม่รู้อะ ที่จังหวะโอลิมปิกจะดับ ที่แบบต้องยิงไฟเข้าไปปุ่มแล้วก็เป็นใหญ่ๆไม่รู้อันนี้ก็คือเดามั่วๆเห็นประตู อันนี้ใหญ่มากเขียนว่า Tomb Statue the อะไรเนี่ยแคสซิเมียพระเพอเรียเหรอเพอเรียแคสซิเมียเพอเรียใหญ่มากครับตั้งตรงกลางเป็นวงเวียนเลยแปลว่านี่น่าจะเป็นบุคคลสำคัญนะฮะแต่เดี๋ยวเราให้คนอื่นเซิร์ชแล้ว นักการเมืองนายกรัฐมนตรีคนสำคัญของฝรั่งเศสในยุคเปลี่ยนผ่านจากยุคปฏิวัติ อ๋อ เป็นคนที่ช่วยฟื้นฟูเสถียรภาพของรัฐบาลหลังจากช่วงการปฏิวัติในปี 1830 สำคัญแหละ ดูดิ ขนาดแบบล้อมรั้วล้อมหญ้า แล้วห้ามคนเดินเข้าไปอีกนี่ ข้างหน้าเป็นTomb of Jim Morrison แล้วนะครับ ใช่เดอะดอฟ ใช่ วง The Doors นักร้องชาวอเมริกันแต่ก็งงอยู่ว่าทำไมมาฝังที่นี่ นั่นสิ บุคคลต่อมาครับเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆในวงการดนตรียุค 60 นะครับชายผู้นี้มีชื่อว่าจิมมอริสันนะครับฟรอนต์แมนแห่งวงร็อกอย่าง The Doors ครับเขาเกิดในปี 1943 ที่รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาครับและได้มารวมตัวกับเพื่อนตั้งวง The Doors ขึ้นมาในปี 1965 มีเพลงดังอยู่หลายเพลงครับเช่น Light My Fire นะครับ Break On Through Rider on the Storm นะครับและถึงแม้ครับเขาจะอยู่ในช่วงที่วงกำลังเป็นที่นิยมมากๆก็ตามครับแต่แล้วครับในปี 1971จิมมอริสันก็ถูกพบเป็นร่างไร้วิญญาณอยู่ในห้องน้ำอพาร์ตเมนต์ที่กรุงปารีสครับโดยสาเหตุการเสียชีวิตครับเกิดจากหัวใจล้มเหลวจากการใช้สารเสพติดเกินขนาดและในช่วงเวลานั้นครับเขามีอายุแค่เพียง 27 ปีเท่านั้นเองครับซึ่งสาเหตุที่เขามาอยู่ปารีสในเวลานั้นเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าเขาต้องการหลีกหนีจากความวุ่นวายและปัญหาชีวิตหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในสหรัฐครับซึ่งหลังจากเสียชีวิตไปแล้วครับร่างของเขาก็ไม่ได้ถูกส่งกลับไปที่ประเทศบ้านเกิดนะแต่ถูกนำมาฝังเอาไว้ที่สุสานแห่งนี้แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันยังมีอีกหนึ่งทฤษฎีสมคบคิดด้วยครับเพราะด้วยความที่ว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยครับไม่ได้มีการชันสูตรหรือว่าถ่ายภาพหลักฐานเอาไว้ทำให้แฟนๆหลายคนเนี่ยนะครับสันนิษฐานว่าจิมอาจจะไม่ได้เสียชีวิตจริงๆและเลือกที่จะแกล้งตายเพื่อไปใช้ชีวิตแบบเงียบๆนั่นเองครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีสมคบคิดเท่านั้นนะฮะเพราะในปัจจุบันครับในสุสานก็มีหลุมศพของเขาอยู่จริงๆครับโดยเราจะเห็นเลยนะครับว่ามีดอกไม้ของแฟนเพลงเนี่ยมาวางไว้เพื่อระลึกถึงเขาและเราก็จะเห็นคือจะมีหมากฝรั่งจำนวนมากครับแปะเอาไว้ตรงแผงไม้ครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้มีคำอธิบายอย่างเป็นทางการนะครับว่าทำไมเขาถึงมาแปะไว้แบบนั้นแต่ก็น่าจะเป็นเหมือนกับวิธีเชิงสัญลักษณ์ที่แฟนคลับทำให้จิมมอริสันนั่นเอง นี่ครับก็คือหลุมศพเนี่ยก็มีคนเอาแผ่นเสียงเอาอะไรมาวางนะครับแต่ว่าเขาห้ามเข้าไปใกล้น่าจะมีแฟนเพลงมาหาเยอะก็เลยให้ดูจากไกลๆนะครับน่าจะต้องเป็นญาติเท่านั้นที่เข้าไปได้แต่ว่าเหนือคาดนิดนึงตรงที่ว่าหลุมศพไม่ได้ใหญ่แบบที่เราคิดเท่าไหร่กับเป็นหลุมศพที่ดูเรียบง่ายคล้ายหลุมศพอื่นนะครับต่างกับตรงที่ว่ามันมีดอกไม้มาว่าเยอะแค่นั้นเองโอเคครับตรงนี้คือหลุมศพของจอร์จโรเดนแบ็กนะครับเขาบอกว่าเป็นนักกวีชาวเบลเยียมหลุมศพเนี่ยจะเป็นรูปตัวของเขาแล้วก็ถือกุหลาบโผล่ขึ้นมาดอกกุหลาบสื่อถึงความโรแมนติกและโศกนาฏกรรมในนวนิยายตัวเองคนนี้เป็นนักกวีชื่อดังชาวเบลเยียมแล้วหลุมศพแบบ
ครีเอทีฟสุดๆอะเหมือนแบบโผล่ขึ้นมาปุ๊บถือดอกกุหลาบนะฮะโหนี่มีพีระมิดอยู่บนหลังคา ยิ่งใหญ่อะจริงๆดูใน Google Map ได้นะถ้าดังมันจะแบบมีชื่อขึ้นมาเลยโอ้ยาอ๋อมันโอ้ยมันลงไปลึกเหมือนกันนะเนี่ยใช่มันเหมือนเป็นแบบหลุมลงไปลึกเลยเสียงมันสะท้อน เสียงสะท้อน ไม่แต่มินเข้าใจพี่นะเมื่อกี้มินได้ยินเหมือนกันเสียงแปลกๆอ่ะ ฮัลโหลเนี่ย อุ้ย เสียง ลึกมากเลยนะพี่ ใช่ฮัลโหลอย่าไปทักเขาบ่อยสิ โอเค ไม่แล้วสวัสดีด้วยนะประเด็นคือถ้าสมมติว่า1 2 3 4เหมือน ขออภัยที่มารบกวนนะครับ สวัสดี นี่คือใคร อุ้ยแล้วข้างหน้าคือ เป็นอะไรแม่ชีปิดหน้าเหรอ ไม่รู้เหมือนกันพี่คนนี้หนูเสิร์ชไม่ขึ้น แต่อาจจะเป็นแค่ดีไซน์เฉยๆแล้วมันสวย แล้วท หลุมศพต่อไปนะที่เราจะไปเขาบอกว่าเป็นหลุมศพของอลิซาเบธอเล็กซานดรอฟนาผมอ่านชื่อไม่แน่ใจว่าถูกไหมนะครับ แต่คือเขาบอกว่ามีตำนานแล้วว่าคนเนี้ยเขาให้ทุนแบบให้เงินเยอะมากสำหรับคนที่สามารถอยู่ในหลุมศพของเธอได้365วันคือเหมือนเขาจ้างคนมาเฝ้าหลุมศพอะแต่ปรากฏว่าบอกทุกคนที่มาเฝ้าเนี่ยคืออยู่ไม่ได้ครับไม่เป็นบ้าก็หนีไปอะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหลุมศพนี้เยอะว่าเป็นหนึ่งในหลุมศพที่น่ากลัวนะครับลึกลับแล้วก็น่าจะเฮี้ยนแต่เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปนะครับโอ้แล้วเป็นประตูเหล็กเลยอะโอ้โดดเด่นอีกแล้ว แต่ไม่มีมีชื่อเขียนอยู่แต่ว่าเรือนรางมากไม่แน่ใจว่าใครนะอุ้ยเขาเกี่ยวข้องอะไรกับแบทแมนปะหรือไม่เกี่ยว บรูซเวน เฮ้ย ไม่ใช่ ตรงนี้ประตูทางเข้าเป็นสัญลักษณ์แบทแมน พ่อจะชอบ เป็น ำใช่หรือว่าเป็นความชอบหรือเปล่า เป็นไปได้ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้แหละคือ Tomb of Elizabeth ที่เขาบอกว่าจ้างคนมานั่งเฝ้า365วันนะ ส่วนที่เรากำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะครับดูเป็นหลุมศพที่อลังการมากๆใช่ไหมครับแน่นอนเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่หลุมศพของคนธรรมดาแน่ๆเพราะเธอคือหญิงสาวผู้สูงศักดิ์ที่มีชื่อว่าอลิซาเบธอเล็กซานดรอฟนาสโตรโกนอฟโดมินอฟขอเรียกสั้นๆแล้วกันนะครับว่าอลิซาเบธเธอเกิดเมื่อปีคศ1779ครับในตระกูลขุนนางของรัสเซียชีวิตของอลิซาเบธนะครับดูเหมือนจะเป็นแบบชนชั้นสูงในยุคนั้นนั่นเองครอบครัวของเธอร่ำรวยมากครับเพราะทำธุรกิจเกี่ยวกับเกลือและขนสัตว์เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในคนที่มีอำนาจและเงินทองมากมายในสมัยนั้นเลยทีเดียวนะแต่ว่าช่วงบั้นปลายชีวิตครับอลิซาเบธก็ย้ายมาอยู่ที่ปารีสครับและเธอก็เสียชีวิตลงด้วยอาการป่วยด้วยวัยเพียง40 ปีเท่านั้นเองนะแต่เรื่องราวของเธอมันไม่ได้จบแค่ตรงนั้นนะสิครับเพราะตำนานที่ถูกเล่าขานกันจริงๆมันเริ่มหลังจากนี้ว่ากันว่าหลังจากที่ร่างของเธอครับถูกนำมาฝังที่สุสานก็ได้มีการค้นพบพินัยกรรมสำคัญของเธอครับในนั้นมีเนื้อหาระบุเอาไว้ว่าถ้าใครก็ตามครับสามารถอยู่เฝ้าหลุมศพของเธอได้ครบ365วันกับ366คืนโดยห้ามทิ้งหลุมศพนี้ไปไหนเด็ดขาดคนนั้นครับจะได้รับสมบัติจำนวนมหาศาลกว่า2 ล้านรูเบิลไปครอบครองครับมันฟังดูบ้ามากใช่ไหมครับทุกคนแต่รู้ไหมครับว่าเคยมีคนกล้าลองทำจริงๆด้วยนะครับแต่สุดท้ายครับพอเวลาผ่านไปได้แค่ไม่กี่วันคนเหล่านั้นก็เริ่มเสียสติทีละคนบางคนอยู่ได้แค่ไม่กี่คืนครับก็ทนไม่ไหวแล้วครับและถึงแม้ว่าภายหลังครับจะมีผู้กล้าคนใหม่ๆเสนอตัวอยากลองพิสูจน์ตำนานนี้อีกหลายคนแต่ทางสุสานก็ไม่ได้อนุญาตให้ทำมาจนถึงปัจจุบันแล้วครับและนี่แหละครับคือตำนานสุดขนลุกที่เล่าต่อๆกันมาจนถึงทุกวันนี้แล้วถ้าเป็นทุกคนล่ะกล้าพอที่จะเสี่ยงเพื่อแลกกับสมบัติมหาศาลที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตหรือเปล่านี่ครับตรงประตูทางเข้านะครับจะมีดอกกุหลาบเหรอส่องไฟอีกแล้ว สีแดงนะครับมาเสียบเอาไว้ก็คือมีคนมาเข้าเคารพนี่แหละคนนี้คือดรซามัวฮาเนมานซามัวฮาเนมานมีคนเอาเหมือนเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระบอกยาครับมาเสียบไว้ตรงหลุมศพนะครับเป็นคนก่อตั้งศาสตร์โฮมิโอพาธีเน้นการรักษาโรคด้วยการกระตุ้นการเยียวยาตัวเองของร่างกายคือคิดว่าน่าจะมีคนมีความเชื่อบางอย่างคือการเอาเนี่ยฮะเห็นไหมฮะนี่จะเป็นเหมือนกล่องยาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแล้วเขาก็เอามาเสียบไว้ตรงหลุมศพนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเชื่อว่าเปิดแบบขอพรให้หายจากโรคร้ายอะไรอย่างงี้ป่ะไม่รู้เหมือนกันข้างหน้าเรานะครับกำลังจะถึงเขาเรียกว่าเป็นหลุมฝังศพของอลังคาเด็กนะครับอลังคาเด็กก็คือเขาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณนะครับเป็นผู้ก่อตั้งลัทธิจิตวิญญาณนะครับspiritism นะครับ spiritism ก็คือการอยู่รอดของจิตวิญญาณหลังความตายการศึกษาจิตวิญญาณที่อยู่ในกายและนอกกายและการเกิดใหม่
อลันคาเด็กนี่โหดอกไม้เยอะมาก จับหินแล้วก็ขอพรกันอะไรอย่างงี้ จริงๆในที่อ่านมาเขาบอกให้จับตรงคอ แต่มันไม่น่าจะเข้าไปถึงได้ปะ ขอเขาเหรอ แล้วก็ให้กระซิบบอกอะไรอย่างงี้ปะเนี่ยมันมาข้างๆได้ฮะ ฝั่งเนี้ยได้เนี่ยมี ใช่ สเต็ปขึ้นมา หลุมฝังศพต่อมาครับนี่คือหลุมฝังศพของอัลแลนกาเดกนะครับเขาคือนักการศึกษาชาวฝรั่งเศสครับเป็นผู้บุกเบิกแนวคิดที่เรียกว่าสปิริติซึมหรือว่าลัทธิวิญญาณนิยมครับชื่อมันเนี่ยอาจจะฟังดูเป็นเรื่องลึกลับนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแนวคิดของเขาเนี่ยอยู่บนหลักของปรัชญาครับโดยหลักการสำคัญก็คือเขาเชื่อว่ามนุษย์ไม่ได้มีแค่ร่างกายแต่ยังประกอบไปด้วยวิญญาณซึ่งเป็นแก่นแท้ที่แท้จริงของเราและเมื่อเราตายไปแล้วเนี่ยครับร่างกายจะสลายหายไปแต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือจิตวิญญาณของเรานั่นเองครับพูดง่ายๆก็คือในมุมมองของกาเดกเนี่ยนะครับการตายไม่ใช่จุดจบครับแต่เป็นเพียงการเปลี่ยนสถานะเท่านั้นและที่น่าสนใจคือเขายังเชื่อว่าวิญญาณเหล่านี้สามารถติดต่อกลับมายังโลกมนุษย์ได้ด้วยนะเป็นการติดต่อผ่านคนกลางที่เรียกว่ามีเดียมครับนอกจากนี้ครับเขายังเชื่อในสิ่งที่เราคนไทยคุ้นเคยกันดีครับนั่นคือการกลับชาติมาเกิดนั่นเองพอฟังดูแล้วแบบนี้ครับนี่ก็เป็นแนวคิดของฝั่งตะวันตกที่มีความคล้ายคลึงกับพุทธศาสนาอยู่ไม่ใช่น้อยครับและด้วยเหตุผลเหล่านี้เนี่ยแหละครับทำให้อัลแลนกาเดกเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่นักวิชาการที่เสนอแนวคิดหนึ่งขึ้นมาแต่กลายเป็นบุคคลที่มีคนศรัทธาจากทั่วโลกครับและต่างเดินทางมาเยือนหลุมศพแห่งนี้จนถูกเรียกว่าเป็นหลุมศพที่มีดอกไม้มากที่สุดในสุสานเขาก็มีเล่าตำนานด้วยนะครับว่าตอนที่เขามีชีวิตเนี่ยครับเขาเคยบอกไปว่าถ้าเขาตายไปแล้วและใครมาหาเขาที่หลุมศพก็ให้วางมือบนคอของรูปปั้นแล้วขอพรความปรารถนาจะเป็นจริงครับและให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับดอกไม้นั่นเองครับและถ้าแนวคิดที่เขาเชื่อมาตลอดเป็นเรื่องจริงเนี่ยก็อาจเป็นไปได้ว่าเขากำลังรับฟังทุกคำขอพรของผู้คนที่กระซิบกับหลุมศพนี้และวิญญาณของเขาก็อาจจะยังคงอยู่ตรงนี้เสมอได้ครับ เรียบร้อยครับเป็นคนไม่งมงายนะครับ แต่ ทำตามเขาแนะนำมาค่ะ เขาทำอะไรเราทำด้วยหมดนะฮะ แต่มั่นใจว่าจะจองตั๋วกลับมาฝรั่งเศสแล้วนะจะมาปารีส แต่ว่าคือดอกไม้มาไหว้เยอะจริงนะก็แปลว่าก็เป็นอะไรที่บอกได้ระดับหนึ่งว่าขอได้จริงๆนะฮะเดี๋ยวต่อไปครับเราจะไปอีกสุสานหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงต้นๆของที่นี่เหมือนกันคือวิกเตอร์นัวซึ่งเป็นสุสานที่คนผู้หญิงจะชอบมาขอเรื่องคู่กับขอเรื่องลูกนะครับเดี๋ยวเราไปกันเขามีพื้นที่ตรงกลางด้วยอะใหญ่มากไม่แน่ใจว่าเป็นสำนักงานหรือเป็นอะไรนะแต่ใหญ่จริงโอเคครับก่อนจะถึงหลุมศพของวิกเตอร์นัวนะครับอยากให้ทุกคนได้ฟังประวัติของเขาก่อนว่าทำไมก็ถึงสำคัญแล้วทำไมถึงมีความเชื่อแบบนี้ที่นี่ครับไป ส่วนชายผู้นี้ครับคือหนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดในสุสานครับเรียกได้ว่าเป็นรูปปั้นที่ถูกลวนลามมากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับเขามีความเชื่อกันนะครับว่าหากหญิงคนใดที่อยากจะมีลูกครับให้มาขึ้นคร่อมที่รูปปั้นนี้ครับและจะสมปรารถนาแต่รู้ไหมครับว่าเรื่องราวของชีวิตชายคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศเลยครับเขามีชื่อว่าวิกเตอร์นัวครับเป็นนักข่าวชาวฝรั่งเศสที่มีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่19ครับเขาเป็นนักข่าวที่ทำงานอยู่ที่สำนักพิมพ์ลามาเซเยสนะครับเป็นสำนักพิมพ์แนววิพากษ์วิจารณ์ราชวงศ์ครับเรียกว่าเป็นศัตรูของราชวงศ์เลยก็ว่าได้ครับแต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งครับสำนักพิมพ์ก็ได้มีปัญหากับเจ้าชายปีแยร์โบนาปาร์ตทำให้สำนักพิมพ์นะครับได้เลือกส่งวิกเตอร์นัวกับนักข่าวอีกคนไปเจรจาซึ่งสิ่งนี้นี่แหละครับที่พาเขาเองเนี่ยมาเจอกับจุดจบของชีวิตครับเพราะว่าเจ้าชายโกรธมากที่เจ้าของสำนักพิมพ์ไม่มาเจรจาด้วยตัวเองทำให้วิกเตอร์นัวครับถูกส่งตัวมายิงจนเสียชีวิตในวันนั้นนั่นเองครับซึ่งเหตุการณ์นี้ครับสร้างความโกรธแค้นให้กับประชาชนอย่างมากครับจนสุดท้ายครับเจ้าชายก็ถูกจับในข้อหาฆาตกรรมครั้งนี้ซึ่งหลังจากนั้นครับก็มีศิลปินที่มีชื่อว่าจูนดาลูมาหล่อรูปปั้นของวิกเตอร์ไว้บนหลุมศพของเขาครับและด้วยความที่รูปปั้นนั้นสมจริงมากครับโดยเฉพาะบริเวณเป้าของรูปปั้นที่นูนเด่นขึ้นมาครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนเนี่ยเริ่มมองสิ่งนี้เป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ทางเพศโดยมีการมาขึ้นคร่อมและกอดจูบรูปคลำครับบวกกับมีความเชื่อว่าวิกเตอร์ครับเขาต้องตายอย่างกระทันหันก่อนที่จะแต่งงานพอดีก็เลยทำให้มีพลังบันดาลในเรื่องความรักและเรื่องเพศนั่นเองครับเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าใครมาจุมพิษที่รูปปั้นก็จะเจอคนรักครับแต่ถ้าใครที่อยากมีลูกก็ให้มาขึ้นคร่อมที่รูปปั้นนั่นเองครับและหลายๆคนก็ตั้งฉายาให้เขาว่าชายที่เซ็กซี่ที่สุดในสุสานเลยทีเดียวซึ่งจะเห็นว่าตรงเป้าก็นั่นแหละครับก็มีรอยอย่างนี้ก็คือคนมาทางนี้แล้วก็มีเอาดอกไม้มาให้นะซึ่งเมื่อวานรุ่นน้องที่เจอบอกว่าเพื่อนอ่ะที่อยู่เนี่ยก็คือมาจูบตรงนี้เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะก็เจอแฟนที่ฝรั่งเศสแล้วก็เพิ่งแต่งงานกันที่แวร์ซายน์ไปเมื่อวานก็คือมาจูบจากที่นี่โอเคตรงนี้จริงๆก็คือมันเป็นความเชื่อเนาะแล้วคนก็มาทำกันแต่ว่าตามหลักแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ให้มาจับอ
อะไรพวกนี้หรอก แต่ว่าฝรั่งเองเขาก็จะเป็นฟิลแบบก็ไม่ได้สนใจอ่ะเขาจะจับเขาก็จับอ่ะเขาเชื่อมีความเชื่ออย่างนั้นเราก็มาทำนะแต่วันนี้ก็ไม่ได้กั้นอะไรนะครับก็อันนี้เป็นแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆต้องบอกว่าข้างในยังมีอีกหลายหลุมศพนะครับที่มีความสำคัญเนาะมีเรื่องราวนะแต่ว่าเราจะออกแหละเพราะว่าเราจะต้องไปที่อื่นต่อเดี๋ยวจะแวะกินข้าวก่อนแต่ต้องบอกว่ามันเป็นสุสานที่สนุกมากนะครับแบบเห็นอันไหนใหญ่ๆก็เซิร์ชชื่อใช่ไหมก็เจอความสำคัญขึ้นมาโหตรงนี้ก็เป็นของใครกันแบบใหญ่อะเต็มไปหมดเลยมีคนมาไหว้เยอะมากฮะน่าจะเป็นทหารละคนหนึ่งนะระวังรถโอเคถึงแล้วนะครับนี่คือ Place de la Concorde นะครับเป็นจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดในปารีสหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันก็เป็นจัตุรัสใหญ่ๆอันหนึ่งนะครับแล้วมันสำคัญยังไงใช่ไหมฮะที่นี่ต้องบอกว่านี่คือจุดที่ใช้เป็นสถานที่ประหารชีวิตด้วยกิโยตินแบบสาธารณะครับก็คือให้นึกภาพว่าเหมือนมาตั้งลานตรงกลางแล้วก็ตั้งกิโยตินแล้วก็ประหารนะครับมีคนประมาณ 1,200 คนได้นะครับที่ถูกประหารที่นี่นะฮะแล้วก็หนึ่งในบุคคลที่ถูกประหารสถานที่นี้คือพระเจ้าหลุยส์ที่ 16แล้วก็พระนางมารีอองโตเนตด้วยก็คือนั่นแหละครับประหารกลางแจ้งคือตรงนี้เลยจัตุรัสเลอลาคองคอร์ดนะครับเป็นจัตุรัสที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของกรุงปารีสนะครับถูกสร้างขึ้นในปี 1755 ครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับพระเจ้าหลุยส์ที่ 15ซึ่งในสมัยก่อนครับรูปปั้นท่านเนี่ยอยู่ตรงจัตุรัสนี่แหละและภาพลักษณ์ในปัจจุบันนี้ก็ดูเป็นหนึ่งในสถานที่ที่สวยงามดีใช่ไหมล่ะครับแต่จริงๆแล้วครับสถานที่แห่งนี้มีเรื่องราวลี้ลับซ่อนอยู่เหมือนกันขอย้อนเหตุการณ์กลับไปในช่วงปฏิวัติฝรั่งเศสครับสถานที่แห่งนี้ครับเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะลานประหารชีวิตพระเจ้าหลุยส์ที่ 16ครับและพระนางมารีอองโตเนตครับต้องมาจบชีวิตลงด้วยการถูกกิโยตินตัดศีรษะตรงนี้ครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่ากิโยตินคืออะไรนะครับมันคือชื่อเรียกของเครื่องตัดคอที่ใช้ในการประหารชีวิตนั่นเองโดยการประหารชีวิตด้วยวิธีนี้เนี่ยนะครับจะเป็นวิธีที่ทำให้ผู้ที่ถูกประหารเนี่ยครับทรมานน้อยกว่าการตัดคอแบบลงดาบที่อาจจะตัดไม่ขาดในรอบเดียวครับซึ่งหลังจากเหตุการณ์ของพระเจ้าหลุยส์ที่ 16นะครับก็มีคนอีกจำนวนไม่น้อยเลยครับที่ถูกประหารชีวิตด้วยกิโยตินที่นี่รวมทั้งหมดแล้วมีจำนวนกว่า 1,200 คนเลยทีเดียวที่ถูกประหารตรงนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าเมื่อมีคนมาตายตรงนี้เยอะมากก็ย่อมมาพร้อมกับเรื่องเล่าและตำนานน่าขนลุกครับบางคนเล่าว่าในคืนที่มีพายุเคยได้ยินเสียงใบมีดกิโยตินตกลงมากลางจัตุรัสบ้างก็บอกว่ามีคนพบเห็นร่างไร้หัวยืนอยู่ใกล้เสาโอเบลิสหรือบางคนก็อาจจะรู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆเมื่อเดินผ่านที่นี่ยามค่ำคืนและไม่ว่าทั้งหมดนี้ครับจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่มันก็คงปฏิเสธไม่ได้ครับว่าครั้งหนึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสัญลักษณ์ของการจบชีวิตผู้คนไปอย่างมากมายจริงๆถึงแล้วฮะใหญ่มากอันนี้เป็นเสาโอเบลิสเอามาจากอียิปต์ที่เมืองลักซอร์ให้มานะฮะปัจจุบันนี้ก็คือเป็นเหมือนสถานที่ที่แบบคนมาเดินกันแบบปกติแล้วแต่ว่าในสมัยก่อนนะเขาก็คือใช้ตรงนี้แหละเป็นลานประหารนะเดี๋ยวเราจะไปหาจุดที่มันมีสัญลักษณ์บนพื้นเขาบอกที่ตั้งของกิโยตินนะครับที่ใช้ประหารพระเจ้าหลุยส์ที่ 16แล้วก็มารีอองโตเนตเนี่ยอยู่ตรงเสาโอเบลิสเนี่ยนะครับซึ่งนี่ไงเห็นแผ่นจารึกแล้วแผ่นจารึกที่เขียนบอกนี่อยู่นี่เจอแล้วใช่นี่ไงเขียนถึงพระเจ้าหลุยส์ที่ 16เป็นอันนี้เหมือนมันกำลังเขียนแต่ละยุคว่าใช้ชื่อไหนเมื่อไหร่นี่ไงแล้วก็เป็นพระเจ้าหลุยส์ที่ 16เนี่ยคือวันที่ 21 แจน 1793ส่วนมารีอองโตเนตเนี่ยคือ 16 ออกโทเบอร์ 1793 ปีเดียวกันโดนประหารที่หลังนี่ครับก็จารึกไว้เลยว่าตรงเนี้ยเมื่อก่อนที่เห็นทุกคนมาเดินเล่นอะไรกันเต็มไปหมดเนี่ยเป็นลานประหารมาก่อนนะครับมีกิโยตินทุกคนจะเห็นไหมนะทุกคนดูภาพนี้นะครับภาพนี้ก็คือตึกข้างหลังนั้นคือเอาง่ายๆก็เหมือนคนวาดเนี่ยมองมาจากฝั่งนู้นน่ะมองผ่านลานประหารกิโยตินแล้วก็เห็นตึกข้างหลังนั้นแบบเดียวกับในรูปที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันสลักมาให้ดูว่าตอนขนส่งมายังไงฮะเสาโอเบลิสเนี่ยเอาใส่เรือมา
โอเคครับแล้วก็สถานที่เรามาวันนี้นะครับคือคาตาคอมปารีสนะครับเขาบอกว่าข้างในมันเป็นเหมืองเก่านะครับแต่ว่าในช่วงสมัยก่อนเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องแบบจำนวนสุสานในปารีสที่มันไม่มากพอเขาก็เลยต้องเหมือนย้ายศพเข้ามาอยู่ใต้นี้เต็มไปหมดนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสุขอนามัยในยุคนั้นเนาะไม่น่าเชื่อว่าใต้ดินมันจะมีเหมืองที่ขนาดความยาว350กิโลเมตรเหรอ 250 คนแบบว่า อันนี้พูดจริงมั้ยเนี่ยมันยาวเหมือนไปอีกจังหวัดหนึ่งเลยนะความใหญ่ของมันอะไม่รู้ครับนี่อ่านในข้อมูลเขาจะให้เป็น audio guide แบบนี้นะครับมี13ฐานแล้วก็นี้แมปนะครับ 1.5 กิโลนะครับระยะทาง อันนี้ต้องเริ่มฟังอันนี้นะเพราะเมื่อกี้จริงๆให้เราฟัง ใช่มันจะฟังเหมือนโทรศัพท์ใช่ไหมตอนแนบผูกนะเขาบอกความลึกคือ20 เมตรนะครับประมาณตึก5 ชั้นได้โอเคแล้วเราจะเริ่มฟังจากอันแรกนะเวลคัมห้ามจับกระโหลกนะครับห้ามเขียนกระโหลกห้ามใช้แฟลชแล้วก็ใช้เสียงโอเคอันนี้ก็อธิบายในสมัยก่อนเนี่ยที่คนลงมาเนี่ยมันก็จะเป็นเมืองอย่างนี้ และหนึ่งในสิ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่าพื้นที่ใต้ดินส่วนหนึ่งของปารีสที่เราเหยียบกันอยู่เนี่ยใต้นั้นเป็นที่ตั้งของสุสานใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับและถูกใช้เป็นสถานที่เก็บกระดูกคนมากกว่า6 ล้านคนพวกเขาคือคนที่เสียชีวิตในปารีสระหว่างศตวรรษที่10 ถึง 18แต่ในความเป็นจริงแล้วครับที่นี่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อมาเป็นสุสานตั้งแต่แรกนะมันเริ่มมาจากในช่วงปลายศตวรรษที่18ครับปารีสเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขอนามัยครับหนึ่งในสาเหตุก็มาจากสุสานที่มีอยู่รอบๆเมืองมันเริ่มจะแออัดมากครับและเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาครับเจ้าหน้าที่ของเมืองก็ได้ตัดสินใจย้ายกระดูกจากสุสานต่างๆลงมายังเหมืองใต้ดินร้างที่อยู่ในเขตนอกเมืองนั่นก็คือสถานที่แห่งนี้นั่นเองการเคลื่อนย้ายครั้งแรกครับเกิดขึ้นในช่วงปี 1785 ถึง 1787 โดยเขาเลือกทำการในเวลากลางคืนครับเพราะไม่อยากให้ชาวเมืองเนี่ยแตกตื่นนั่นเองนะและนับแต่นั้นมาครับที่นี่ก็เริ่มถูกเรียกว่าสุสานใต้ดินซึ่งเป็นชื่อที่เรียกตามสุสานใต้ดินแห่งกรุงโรมครับในสมัยก่อนครับมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะครับที่ได้รับอนุญาตได้เข้ามาได้จนเมื่อปี 1809 ครับก็ได้เปิดให้คนทั่วไปสามารถเข้ามาชมได้ทำให้เป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์แห่งแรกๆครับที่สร้างในปารีสนั่นเองซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่มาเที่ยวปารีสครับอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนก็ได้นะครับว่าข้างใต้มหานครแห่งนี้มีแบบนี้ซ่อนตัวอยู่ด้วยครับและมันก็เป็นส่วนหนึ่งของปารีสมาแล้วนับ100 ปีเลยทีเดียว ต้องบอกว่าอุโมงค์นี้นี่โหหลายปีนะทาง300 กว่ากิโลนี่ผมยังอึ้งอยู่เลยนะว่าเขาขุดยังไงขุดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอแล้วมันจะรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะฮะอันนี้ก็จะมีป้ายเขียนบอกอยู่ อ่านมาเพราะคือถ้าคนกดที่แคบคือมาไม่ได้นะ ใช่มันแคบมาก หัวแบบใกล้แล้วอ่ะอีกนิดนึง คิดว่ามันน่าจะประมาณไม่ถึง2 เมตรดีอ่ะ ไม่ถึงถ้าคนสูง190น่าจะเกือบชนแล้วบางช่วงอ่ะน่าจะชนเลยแหละเอาจริงจะหลงก็ไม่แปลกนะเดินมาคือมันเหมือนกันเลยอะทางไม่เหมือนกันเป๊ะ คือถ้าไม่คือเดินคือแบบถ้าไม่มีแบบทางที่ชี้ไปว่าต้องไปทางนี้อ่ะแต่ถ้าเทียบสมัยก่อนก็คงหลงจริงๆ คือตรงนี้มันฟิกเส้นทางอยู่แล้วมันไม่มีทางให้แยกใช่ไหมแต่อย่างสมัยก่อนแล้วมันไปที่มันไม่ได้ให้คนเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้หลุดเอาความไม่ได้แบบนี้เที่ยว ใช่แล้วคนมาลงมามันก็มีทางแยกเต็มไปหมดมันก็หลงอ่ะแล้วมีคนเคยหลงตายอยู่ในเนี้ย หลอนนะเว้ยไม่ได้เดินมา จะบอกว่าลงมาข้างล่างมันจะหนาวขึ้นนะเพราะฉะนั้นคนขี้หนาวควรจะมีเสื้อนะครับมาคลุมเพราะอย่างเมื่อกี้คนปารีสที่นี่เขาก็แบบเขาก็ใช้เปล่าอยากเห็นเฉยๆว่ามันมีรั้วไปไหนก็ไม่รู้ ส่องใช่ไหมเปิดไฟได้ปะ ไม่เป็นไรเขาห้ามส่องไฟเขาใช้ไฟจากไอ้นี่แหละส่องอ๋อเขาเจาะหินนะสมัยนั้นเนี่ยโอ้แต่ใช้เวลาเป็นร้อยปีนะแล้วก็ค่อยๆใช่ค่อยๆเอาหินออกไปเห็นไหมฮะทุกคนและหินนี้ก็ถูกเอาไปสร้างเป็นมหาวิหารนอร์ทเดมโอ้ยขนลุกเลยก็คือว่ามาเจาะออกไปทีละชั้นนะแล้วก็เอาหินนะมาค้ำไว้เนี่ยพอมันออกไปชั้นหนึ่งเนี่ยเขาก็เอาหินเนี่ยมาซ้อนค้ำเอาไว้ตรงนี้คือ The Vaulted Gallery ถ้าเข้าใจไม่ผิดเขากำลังเล่าว่าตอนขุดสุสานนะครับ เพื่อจะเอาร่างนะครับศพใส่เข้าไปใต้ดินในตอนนั้นมีภาพอธิบายอยู่อันนี้เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าสุสานนะครับในตอนนั้นนะมันเริ่มล้นเห็นไหมก
ครงกระดูกอะไรต่างๆมันล้นแล้วมันก็เป็นเรื่องของแบบโรคระบาดโรคความเรื่องของสุขอนามัยเนี่ยเขาก็เลยเริ่มมีการวางแผนที่จะย้ายนะครับพวกโครงกระดูกพวกศพต่างๆนะครับไปไว้อีกที่หนึ่งนี่มันเป็นโบสถ์คนละที่ปะโบสถ์กระดูกเนี่ยเป็นโบสถ์โครงกระดูกโอเคจะถึงช่วงสำคัญแล้วครับข้างหน้าจะเป็นโครงกระดูกแล้วเขียนเลยว่าอย่าสัมผัสกระดูกนะครับคนรู้สึกอึดอัดเลยอะเด็กมากโครงกระดูกหมดเลยนะครับสองข้างทางแล้วคือทั้งหมดเป็นกระดูกกับกะโหลกนะครับวางซ้อนกันเป็นคือวอลแบบสวยงามอะไม่ได้วางมั่วนะครับเนี่ยไหมครับกระดูกมนุษย์ทั้งหมดนะครับ6 ล้านร่างนะครับอยู่ใต้ดินนี้นะครับถูกวางทับซ้อนกันเต็มไปหมดบอกว่าเอาจริงนี้เป็นครั้งแรกที่เห็นกระดูกคนจริงๆแล้วเห็นครั้งแรกก็คือจำนวนมากขนาดนี้แบบ อ๋อไม่เคยเห็นใช่ไหมนี่คือครั้งแรกแล้วแบบไม่ละจำนวนมากขนาดเนี้ย ใช่ แล้วเมื่อกี้ที่บายบอกนะว่าบางทีมันก็มีคนที่มีชื่อเสียงคนโด่งดังราชวงศ์ต่างๆที่ถูกลื้อมาฝัง เขาบอกว่าน่าจะมีอยู่ในนี้ด้วย แต่ว่าแค่ระบุไม่ได้เพราะว่ามันปนกันไปหมดแล้วอ๋อแต่เขามีการแบ่งปีด้วยนะว่าตรงนี้มาจากที่ไหนนะครับเนี่ยเขามีเขียนเลยว่าโซนนี้คือ1846ถึง1847ในช่วง1 ปีนั้นก็คือเหมือนเอามารวมไว้เป็นโซนเดียวกันทุกๆปีนะครับจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนสุสานแห่งนี้กว่า 500,000 คนครับและแน่นอนนะครับว่าเมื่อสถานที่แบบนี้ก็ย่อมมีเรื่องเล่าแปลกๆตามมาเสมอครับบางคนบอกว่าหลังจากออกมาจากสุสานครับจะเริ่มมีอาการป่วยแบบหาสาเหตุไม่ได้บางคนก็เล่าว่าตอนเดินอยู่ข้างในรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองอยู่ตลอดเวลาหรือบางคนก็อาจจะเคยเจอกับเครื่องหมายประหลาดที่ดูเหมือนเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์และก็เคยมีรายงานด้วยนะครับว่ามีคนพบโครงกระดูกที่ดูใหม่เกินกว่าจะเป็นของเดิมที่อยู่ในสุสานแห่งนี้ครับและที่น่าขนลุกกว่านั้นจริงๆแล้วคือสุสานใต้ดินแห่งนี้ครับมีทางเดินทอดยาวถึง300 กิโลเมตรแต่ส่วนที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้จริงๆนั้นมีเพียงแค่ประมาณเกือบ2 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับและไม่แน่นะครับว่าในเงามืดของอุโมงค์ที่เหลือนั้นอาจจะยังคงมีความลับที่ยังไม่ถูกเปิดเผยก็เป็นได้เราจะเห็นนะว่ามีห้องที่ไปไม่ได้นะครับแล้วถ้ามองเข้าไปข้างในเนี่ยทะลุไปเราจะเห็นเป็นทางเดินอีกไกลมากและทุกที่นะครับมีกระดูกกับกะโหลกเต็มไปหมดอย่างที่บอกครับว่าชาวปารีสนะครับ6 ล้านชีวิตก็คือถูกย้ายร่างมาอยู่ใต้นี้นะที่เราเห็นนี่มันแค่ไม่กี่หมื่นเองปะน้อยมากก็ทักนักเขาให้เดินแค่โลครึ่งอะทั้งหมดมัน300 โลอะอันนี้คือจุดที่ไปไม่ได้นะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนดูนะครับโอ้โหคนดูดิเขาเอามาเรียงเป็นกำแพงตลอด2 ข้างทางและยังไปได้ไกลมากทั้งหมดเป็นกระดูกหมดเลยตอนอยู่ข้างในรู้สึกแบบเหมือนหายใจได้ไม่ทั่วท้องอ่ะมันมีความแบบอึดอัดนิดนึงแล้วก็หนาวมากด้วยขนลุกอันนี้ขนลุกเพราะหนาวตอนนี้ถึงเบอร์12แล้วอีก2 ฐานก็น่าจะจบแล้วนะโอเคครับสถานีสุดท้ายนะครับเบอร์13ตรงนี้เขียนว่า DM Combat อ้าวเหรออ๋อมี15เหรอโอเคยังไม่สุดท้ายครับอย่าบอกนะว่านี่คือบุคคลสำคัญที่อยู่ที่นี่เหรอคืออย่างที่บอกนะเขามีการคาดการณ์ว่าจะมีบุคคลสำคัญนะครับในประวัติศาสตร์เนี่ยอยู่ในนี้ด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือแยกไม่ได้ว่าเป็นใครแต่เหมือนจะมีแค่ตรงนี้เนาะที่เขาบางคนที่เขาแบบพรูฟได้ A few can be identified ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าคือใครบ้างแต่ว่าก็น่าจะเป็นคนสำคัญแหละมีการเอามาเรียงครับเป็นก้อนวงกลมโอเคนะครับถึงทางออกครับทางเดินขึ้นนะ
แล้วก็ขึ้นประมาณตึก5 ชั้นเข้าลงมึนเลยเดินข้างในแล้วมันรู้สึกมึนๆแบบอึดอัดเฟ้งฟ้าออกมาแล้วนะครับแล้วสุดท้ายข้อมูลจบด้วยของที่ระลึกที่เป็นรูปกะโหลกทั้งหมดเลยนะแต่ไม่ได้ถ่ายเนี่ยจะบอกว่าข้างในเจ๋งมากคือคุณอาจจะไม่เคยได้เห็นอะไรแบบนี้ที่ไหนมาก่อนนะครับที่แบบว่ามีร่างนะครับก็คือเป็นโครงกระดูกกับหัวกะโหลกเนี่ยเยอะขนาดนี้นี่เราเห็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับเราไม่ได้เห็นทั้งหมดนะคือทั้งหมดของจริงนี่มันคือแบบระยะทางที่เขาเขียนเนี่ยของเหมืองหินเนี่ยคือ300 กว่ากิโลเมตรนะทุกคนโอ้โหแล้วร่างอีก6 ล้านร่างที่อยู่ใต้นั้นนะครับอึ้งมากแล้วมันอยู่ใต้ปารีสอ่ะมันอยู่ใต้เมืองที่เราเห็นแบบเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยทุกอย่างอยู่ใต้ดินนะฮะโอ้โหมันสุดยอดจริงๆฮะนั่นแหละทุกคนนี่ก็เป็น3สถานที่ที่ซ่อนความหลอนเอาไว้กลางกรุงปารีสนะครับที่เราพาทุกคนมาดูนะประสบการณ์การได้เจอกับเหล่าโครงกระดูกเป็นไงฮะ เอาจริงว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าแบบถ้าใครไม่มาควรมามันมีความหลอนๆอยู่เหมือนกันมีความแบบหันไปทางไหนก็มีแต่โครงกระดูกแล้วแบบอากาศเย็นเยือกประมาณนึงอ่ะ ใช่แล้วมันจะอึดอัดนิดนึงฮะ คือต้องบอกก่อนว่าคนกลัวที่แคบไม่ควรมานะครับ เพราะอากาศมันจะรู้สึกว่าน้อยลง2เนี่ยคือมันต้องเดินขึ้นเดินลงเลยครับประมาณลงตึก5 ชั้นขึ้นตึก5 ชั้น แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือมันเย็นนะครับเตรียมเสื้อมาด้วยข้างใต้ถ้าใครขี้หนาวนะโอเค เดี๋ยวเรา ไปที่ จะ ต่อ หาคนอื่นไป1896ร้านนี้เปิดเหรอ ร้านนี้เปิด หรอ ใช่ แล้วเขาก็ไม่ปิดอีกเลยอย่างเงี้ยเหรอ ใช่พนักงานไม่เคยหยุดเลย 1896แปลว่าร้านนี้นี่เฮ้ยโห 100 กว่าปีอะแล้วร้านนี้คนเยอะมากเขาไม่รับจองนะต้องต่อคิวเท่านั้น บ้าบอโอเคให้เรานั่งแชร์คนอื่นนะก็อาหารที่ราคาไม่แพงด้วย ใช่ไม่แพงจริงไม่แพงจริงไม่แพงเลยถูกจริง แพงสุดคือ13เหรียญนี่ครับมาแล้วนะครับเป็นเนื้อพริกไทยเนื้อเนยเนื้ออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดแล้วก็เป็ดนะแล้วก็ไส้กรอกที่เขาบอกว่าอร่อยอ่ะมาลองชิมกันดูเห็นอะไรสักอย่าง My mom had to like lunch, tell her that. เป็นมื้อแรกเลยนะครับที่กินที่นี่แล้วราคาไม่ถึง100 ยูโรกิน4 คน85สั่งประมาณ6 อย่างอ่ะ 6-7 อย่างมีเบียร์อีก4 ขวดถูกมากสรุปแล้วไม่ได้อร่อยเวอร์แต่อยู่ในเกณฑ์อร่อยแต่ว่าความคุ้มค่าคือสูงมากจริงแล้วคนเยอะนะครับราคาถูก ก็คือมีแบบคนฝรั่งเศสมากินเต็มร้านเลยมันฟิลถูกว่าดีอ่ะเข้า ใช่บ๊ายบายและทั้งหมดนี้ครับก็คือ3สถานที่นะครับที่มีความน่าสดสยองและน่าสนใจนะครับในเวลาเดียวกันนะครับในปารีสที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ว่าในปารีสเนี่ยมีอะไรแบบนี้ด้วยนะโอเคนะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับวันนี้ผมจะออกเดินทางต่อแล้วบ๊ายบาย